ทำไมยังเล่นโทรศัพท์อยู่อีกล่ะ จะถึงเวลากินข้าวแล้วนะ อีกแป๊บเดียวค่ะแม่ให้ดูแค่นี้ให้จบ แต่หนูไม่รู้หรอกว่ามันกำลังทำให้หนูเสียเวลาไปอย่างไรค่ะ ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ยายลูกคนนี้นี่ นี่ก็คนหนึ่ง บีเมื่อไหร่เราจะเริ่มทำการบ้านกัน เรายังต้องเตรียมตัวสำหรับสอบปลายภาคอีก ใช่ ถ้าแกยังเล่นโทรศัพท์อยู่แบบนี้เราจะติดศูนย์กันหมดนะ อีกแป๊บเดียว เรามีเวลาเหลืออยู่นี่นา แต่ถ้าแกยังไม่เริ่มตอนนี้เราจะไม่ทันแล้วนะ นั่นสิยังมีงานอื่นอีกนะบี เอาเถอะนางานแค่นี้เดี๋ยวค่อยทำก็ยังทัน ช่วงนี้เนี่ยเริ่มจะเข้าสู่ช่วงสอบปลายภาคแล้วครูเนี่ยอยากให้พวกเธอรีบเคลียร์งานจะได้มีเวลาไปอ่านหนังสือกันนะครูเนี่ยเห็นเพื่อนๆของเธอบางคนเนี่ยยังใช้เทคโนโลยีหรือว่าเครื่องมือสื่อสารเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับผลกระทบของการใช้เทคโนโลยีมากเกินไป แล้วมีผลกระทบอย่างไรเหรอคะ การที่พวกเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีมากเกินไปเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยขาดการติดต่อกับโลกภายนอกแถมยังส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตแล้วก็ร่างกาย อีกอย่างเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยเสียเวลาไปอย่างมากเลยค่ะ แม่คะหนูเข้าใจแล้วค่ะว่าการใช้เทคโนโลยีเนี่ยทำให้เราเสียเวลาที่สำคัญไป ดีแล้วล่ะลูกที่เข้าใจ หนูควรแบ่งเวลาแล้วก็หันมาสนใจการเรียนมากกว่านี้นะ หนูจะแบ่งเวลาแล้วก็จัดการตัวเองให้ดีกว่านี้ค่ะ นั่นแหละสิ่งที่หนูควรทำ